สวัสดีครับอาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับตัว The Environment in which Project Operation นะครับจริงๆแล้วมันก็คือสภาพแวดล้อมในการดำเนินงานโครงการใดๆก็ตามนะครับจริงๆโปรเจกต์มันก็เหมือนเป็น Operation นะครับก็คือเราทำโปรเจกต์ซ้ำๆนะครับก็ก่อนที่จะรับชมเนื้อหานะครับใครที่เข้ามาดูใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอาจารย์ A Channel ในครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องอาจารย์ A Channel นะครับโอเคครับไอตัว The Environment in which Project Operation เนี่ยเราดูซิว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยที่เราต้องเจอในโครงการเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับถือว่าตัวนี้เป็น Key Success อีกตัวหนึ่งนะครับถ้า PM เนี่ยละเลยในเรื่องพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้โปรเจกต์ fail ได้ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่า Enterprise Environmental Factor นะครับเขาเรียกว่าปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมขององค์กรนะครับอะไรล่ะที่มันเป็นแฟกเตอร์หนึ่งที่ทำให้ที่เกิดจากตัว Enterprise นะครับองค์กรของเราเนี่ยแล้วส่งผลต่อโปรเจกต์เป็นยังไงบ้างโดยตัว Enterprise เนี่ยหรือว่า Factor หรือที่มีอิทธิพลในการที่ทำในการรันโปรเจกต์นะครับมันจะมี2อย่างหลักๆเลยนะครับตัวแรกนะครับเขาเรียกว่า Enterprise Environmental Factor นะครับปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมขององค์กรนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า EEFS ซึ่งไอตัว EEFS เนี่ยมันก็คือเกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอกโครงการนะครับและมักจะอยู่ในนอกองค์กรนะครับใน EEFS นั่นเองแล้วมันอาจจะมีผลกระทบในระดับองค์กรในระดับพอร์ตโฟลิโอในระดับโปรแกรมจนถึงในระดับโปรเจกต์เลเวลก็คือโครงการนั่นเองนะครับตัวนี้ outside นะครับภายนอกเนี่ยสำคัญมากส่วนตัวที่2เนี่ยเขาเรียกว่า organizational process asset ก็คือจริงๆแล้วเขาเรียกว่าสินทรัพย์ที่เรามีกระบวนการในองค์กรนะครับหรือเรียกว่า OPAS นะครับก็คือตัวนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เนี่ย OPAS เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวเรื่องของภายในองค์กรนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะเกิดขึ้นจากตัวองค์กรเองอาจจะเกิดจากระดับ portfolio โปรแกรมแล้วก็อาจจะเกิดจากโครงการอื่นๆด้วยเข้ามารวมกันอันนี้เขาเรียกว่า organization process asset นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้2ตัวนี้มันคืออะไรบ้างนะครับถ้าดูจากตัวนี้นะครับไอ้2ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมจะเรียกว่า project influence นะครับก็คืออิทธิพลที่มีต่อผลกระทบต่อโครงการนะครับทำไมถึงใช้คำว่าอิทธิพลเพราะว่า influence เนี่ยมันมีทั้ง EEFS แล้วก็มี internal OPAคุณดูนะครับถ้าดู EEFS เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภายนอกใช่ไหมในขณะเดียวกันเนี่ยไอตัว EEFS เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจาก internal OPA อย่างหนึ่งก็คือว่า EEFS เนี่ยเกิดทั้งภายในและภายนอกได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ภายนอกอย่างเดียวในขณะที่ตัว OPA นะครับเขาเน้นไปเลยว่าเป็น internal เท่านั้นเห็นไหมครับก็คือเกิดจากว่าในบริษัทของคุณเนี่ยมี process โอเคไหมกระบวนการในการทำงานดีไหมมี policy นโยบายต่างๆนะครับหรือมี procedure กระบวนการต่างๆโอเคหรือเปล่านะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า corporate knowledge baseก็คือมีองค์ความรู้ในองค์กรหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้ถ้ามันมีนะใน internal เนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อโปรเจกต์นะครับส่วน external ส่วนใหญ่มักจะเป็นผลลบเดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดดีกว่าว่าไอ้ project influence เนี่ยในแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างตัวแรกนะครับ enterprise environmental factor นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกไปเลยนะ EEFS เนี่ยตัวนี้เขาเรียกปัจจัยสิ่งแวดล้อมขององค์กรนะครับก็ส่วนใหญ่มันก็จะอ้างถึงไอตัวเงื่อนไขนะครับที่ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของโปรเจกต์ทีมโครงการนั่นเองซึ่งตัวนี้มันถือว่ามีอิทธิพลหรือ influence ในการบีบบังคับหรือชี้นำโครงการนะครับอันนี้ถือว่าสำคัญโดยเงื่อนไขเหล่านี้นะครับก็สามารถเป็นเงื่อนไขทั้งภายในและภายนอกนะครับจากสไลด์ที่ผ่านมานะครับนอกจากนั้นนะครับตัว EEFS เนี่ยถือว่ามันจะเป็นตัว Input สำหรับกระบวนการจัดการโครงการจำนวนมากจำในเรื่องของ EP ที่แล้วนะครับที่เขาเรียกว่า ITTO เห็นไหมครับ Input Tool และ Technique Output อันนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นตัว Input เห็นไหมนะพิจารณาเป็น Input หลายๆ Process ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะครับอาจจะเพิ่ม Enhance หรือเพิ่มขึ้นหรือจำกัดตัวเลือกการจัดการโครงการนะครับก็อาจจะส่งผลได้มีหลาย Option ในการจัดการโครงการนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับนอกจากนี้นะครับปัจจัยเหล่านี้อาจจะมีอิทธิพลทั้งในเชิงบวกและเชิงลบนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชิงลบนะครับอันนี้เขาเรียกว่า Enterprise Environmental Factor นะครับโดยตัว Enterprise Environmental Factor เนี่ยเรามาดูซิว่าภายในคืออะไรบ้างตัวเนี้ยนะครับก็เป็นเนื้อหาโดยรวมเรามาดูแยกกันเลยดีกว่าว่าไอตัวปัจจัยภายในเนี่ยในองค์กรเนี่ยยกตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมขององค์กรนะหรือไม่ก็โครงสร้างหรือการกำกับดูแลเนี่ยในแต่ละองค์กรมันต่างกันดังนั้นก็จะมีผลด้วยนะครับหรือการกระจายทางภูมิศาสตร์ของตัวสิ่งอำนวยความสะดวกและก็ทรัพยากรเห็นไหมครับอาจจะสิ่งอำนวยความสะดวกมันอยู่แยกย้ายกันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันก็จะเป็นลักษณะของข้อจำกัดเหมือนกันนะครับ
Infrastructure คือโครงสร้างพื้นฐานนะครับบางทีเราแบบตอนช่วงยุคโควิดเนี่ย19เราไม่มีตัววิดีโอคอนเฟอเรนซ์หรือไม่มีการประชุมแบบทีมหรือ Zoom เนี่ยอันนี้ก็ถือว่า Infrastructure อย่างหนึ่งภายในนะส่งผลต่อโปรเจกต์นะครับหรือแม้กระทั่งซอฟต์แวร์เทคโนโลยีในสารสนเทศนะครับในการสื่อสารในโปรเจกต์หรือ Resource Availability นะครับความพร้อมของทรัพยากรพร้อมหรือเปล่าแม้กระทั่งความสามารถของทรัพยากรนั่นเองนะครับก็คือ capability นั่นเองสกิลต่างๆนะครับถ้า employee ไม่มีสกิลเนี่ยก็ส่งผลต่อโปรเจกต์เห็นไหมครับมันเป็นอิทธิพลเขาเลยเรียกว่า Project Influence นะครับเรามาดูปัจจัยตัวภายนอกดีกว่านะครับสำหรับ EEMS เช่นเงื่อนไขของการตลาดนะฮะเราต้องรีบ launch งั้นโปรเจกต์ก็อาจจะต้องเร็วนิดนึงนะฮะในการ launch สู่ตลาดหรือแม้กระทั่งตัวอิทธิพลและปัญหาทางสังคมและวัฒนธรรมข้อจำกัดทางกฎหมายก็มีผล Commercial Database นะครับฐานข้อมูลเชิงพาณิชย์นะฮะช่วยในการ analyze วิเคราะห์นะครับราคาต่างๆนะครับแม้กระทั่ง academic research นะครับการวิจัยทางวิชาการนะครับถ้ามันมีการวิจัยทางวิชาการแล้วเราก็ต้องเข้าใจตัวเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อใช้ในการ manage โครงการนะครับรวมถึงมาตรฐานของรัฐบาลและก็อุตสาหกรรมก็มีส่วนนะครับเป็นปัจจัยภายนอกแม้กระทั่งองค์ประกอบหนึ่งเขาเรียกว่าข้อพิจารณาทางการเงินก็ถือว่าใช่เพราะ financial นี่คือการหาเงินมาลงทุนในโปรเจกต์ถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถที่ทำโปรเจกต์ finance หรือหาผู้ลงทุนได้มันก็มีผลนะเป็นปัจจัยภายนอกนะครับไม่เกี่ยวกับภายในสุดท้ายนะครับตัว EMS ภายนอกก็เขาเรียกว่า physical environmental element ก็คือองค์ประกอบสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะครับต่างๆนะครับมันก็จะส่งผลให้มีอิทธิพลในการ manage โครงการนั่นเองนะครับตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่แพ้กับตัว Enterprise Environmental Factor นะครับเขาเรียกว่า Organization Process Asset หรือว่าสินทรัพย์ทางกระบวนการขององค์กรต่างๆโดยตัว Organization Process Asset นะครับหรือ OPA เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรมันจะประกอบไปด้วย knowledge หรือองค์ความรู้ต่างๆในองค์กรนอกจากนั้นมี policy คือนโยบายกระบวนการ process ต่างๆ procedure ขั้นตอนรวมถึงเทคโนโลยีด้วยเราจะมาดูกันซิว่าไอตัว5หมวดหมู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างโดยตัว Organization Process Asset เนี่ยหรือ OPA นะครับมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องแผนนะครับวิธีการทำงานเป็นกระบวนการ process policy ขั้นตอนต่างๆแล้วก็องค์ความรู้ base เนี่ยเราก็จะเน้นในการใช้ในการที่จะทำในองค์กรต่างๆของเรานั่นเองซึ่งไอตัว asset พวกนี้หรือว่าสินทรัพย์มันมีอิทธิพลในการ manage โครงการอย่างไรอันนี้ถือว่าเป็นตัวมีอิทธิพลอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากไอตัว OPA นะครับมันก็คือถือว่าเป็นสินทรัพย์ภายในนะครับถ้าดูจากชาร์ตนะครับในหน้าที่แล้วก็จะเป็นลักษณะของ internal เท่านั้นนะฮะในองค์กรซึ่ง project team หรือ member เนี่ยก็ควรที่จะสามารถอัปเดตแล้วก็บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมี add เพิ่มเข้าไปถือว่าเป็น asset ที่จำเป็นตลอดโครงการนะครับถ้ามีเราก็ add เข้าไปได้เลยซึ่งมันอาจจะรวมไปถึงส่วนใหญ่ก็จะกรุ๊ปเป็น2แบบเป็น2อย่างนะครับเขาเรียกว่าตัว process กระบวนการ policy นโยบายแล้วก็ procedure ขั้นตอนต่างๆอันที่1เนี่ยกรุ๊ป1อันที่2ก็คือ knowledge base นะครับองค์ความรู้ต่างๆที่เราต้องมีการจัดสรรเพื่อถือว่าเป็น asset ขององค์กรเรามาดูตัวแรกกันก่อนตัวแรกตัว P เห็นไหมฮะ process policy แล้วก็ procedure ซึ่งไอตัว process policy procedure เนี่ยมันก็จะถือว่ามันก็จะเป็นไกด์อย่างหนึ่งมันก็อาจจะเป็นไกด์ในช่วงของ initiating การเริ่มต้นแล้วก็ช่วงการวางแผนโดยตัวพวกนี้ตัว 3P เนี่ยมันก็จะเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ criteria เกณฑ์ในการวัดต่างๆหรือแม้กระทั่งเราก็เน้นว่าในองค์กรเรามี standard อะไรบ้างนะฮะตอนเริ่มต้นช่วงวางแผนเริ่มต้นก็อาจจะเป็น product และ project life cycle ที่เลือกมานะครับเราจะได้รู้ว่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยไอ้ product เนี่ยมันจะ launch ออกไปยังไงนะครับ project มันมีวัฏจักรโครงการเป็นยังไงนะครับมี template แล้วก็มีพวก pre-approved supplier list นะฮะ approved vendor list ก่อนนะเราจะได้รู้ว่าถ้างานประเภทนี้เรามี vendor ในมือคือใครบ้างที่มีคุณสมบัติที่ดีจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ลดความเสี่ยงนะครับในเลือกเจ้าที่มีคุณภาพเพราะเราได้เลือกไว้แล้วแล้วก็นอกจากนั้นนะเรายังมีเรื่องของ contract agreement ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มต้นของโครงการและการวางแผนโครงการนั่นเองเรามาดูซิว่าในตัว execute การดำเนินการ monitoring แล้วก็ controlling เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะมี change control procedure นะฮะการ change เกิดขึ้นเราจะทำยังไงนะครับเป็น procedure มี issue มี defect management procedure นะขั้นตอนกระบวนการในการแก้ปัญหาแล้วก็มีการซ่อมแซมนะฮะอะไรที่มันมีเสียไป defect ก็ซ่อมยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยเราดูซิว่า resource ที่เรา
มีมันมีว่างหรือเปล่ามันพร้อมใช้ไหมครับเขาเรียก resource availability ต้องมีการ control resource แล้วก็ต้องมีการ assign ยังไงบ้างนะก็ถือว่าเป็น procedure ที่ใช้ในการ executing แล้วก็ monitoring and control นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีในเรื่องของตัว organizational communication requirement เวลาเราจะ execute งานเนี่ยเราก็ต้องหนีไม่พ้นว่าเราจะต้องใช้ในการสื่อสารยังไงบ้างเป็นอีเมลเป็น Zoom เป็นแชทเป็นทีมอะไรก็ว่านไปนะครับแล้วมี procedure จัดลำดับความสำคัญว่ามีต้อง approve ปัญหาต้อง issue เนี่ยต้องมี approve เสร็จเนี่ยแล้วก็ต้องมี work authorization ก็คือมีลำดับขั้นในการ approve ก่อนที่คุณจะเริ่มงานมี template มี standard guideline มาตรฐานแนวทางไหนแล้วก็มีตัว product มี service มี result เนี่ยต้องได้รับการตรวจสอบแล้วก็มีขั้นตอนในการตรวจสอบยังไงเวลาจะส่งมอบเห็นไหมบริการว่ามันได้ไหมสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นตัว life cycle เขาเรียกว่า project management group นะครับก็คือ closing เราก็ต้องมี procedure guideline ในการที่จะปิดว่ามันได้ตาม requirement นั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นของตัว 3P policy process procedure นะครับที่ใช้ในการ execute ทั้ง 5 process group นะครับเรามาดูหัวข้อถัดไปนะครับเขาเรียกว่า organizational knowledge repository นะครับก็คือเหมือนลักษณะของคลังความรู้ขององค์กรนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นที่เก็บข้อมูลความรู้การจัดการต่างๆในองค์กรของเราก็อาจจะมีข้อมูลทางด้านการเงินนะครับหรือว่าข้อมูลทาง historical หรือประวัติศาสตร์หรือบทเรียนที่ได้รับรู้สำหรับคลังความรู้นี้นะฮะ knowledge ก็เป็นการจัดการอย่างหนึ่งหรือแม้กระทั่งก็คือจะเป็นลักษณะของตัวที่เก็บข้อมูลการจัดการไอ้ที่มันเกิดปัญหาแล้วก็ข้อบกพร่องต่างๆแล้วก็จะเป็นข้อมูลในการจัดการในเรื่องของเมทริกไฟล์จากโครงการก่อนหน้านี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการเอาไปปรับใช้ในอนาคตอันนี้ก็เรียกว่าการจัดการเรื่ององค์ความรู้นั่นเองโดยทั่วไปแล้วนะครับองค์กรเนี่ยเขาเรียกว่า organizational system เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยหลากหลายมันจะประกอบไปด้วยgovernance framework เป็นโครง framework ในการกำกับดูแลก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดการของ management ต่างๆหรือแม้กระทั่ง organizational structure type เดี๋ยวเราไปดูนะครับโดยไอตัวพวกนี้ organizational system เนี่ยประกอบไปด้วย3อย่างเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะขององค์กรแต่ละแห่งเนี่ยสร้างระบบเฉพาะที่ส่งผลต่อการดำเนินโครงการในระบบนั้นๆนะครับก็คือให้เหมาะกับองค์กรนั่นเองแล้วไอ้ตัวระบบองค์กรที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะกำหนดอำนาจ influence อิทธิพลผลประโยชน์ความสามารถทางด้านเรื่องการเมืองของบุคคลที่สามารถดำเนินการภายในระบบได้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ organizational system นะครับเรามาดูตัวแรกก่อนเลยดีกว่าเขาเรียกว่า organizational governance framework นะเรามาดูซิว่าโครงเฟรมเวลาในการจัดการเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างโดยตัวกรอบการกำกับดูแลขององค์กรนะฮะเขาเรียกว่า organizational governance framework มันก็จะเป็นลักษณะของแนวคิดของการกำกับดูแลมันมีหลายมิติมากเลยก็รวมถึงเราพิจารณาว่าบุคคลบทบาทโครงสร้างและนโยบายนะครับต้องมีการให้ทิศทางและการกำกับดูแลผ่านข้อมูลแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆนะครับอันนี้ก็ดูแลนะครับเรามาดูซิว่าไอตัว government เนี่ยเป็นกรอบที่ใช้อำนาจในองค์กรนะฮะในกรอบนี้มันก็จะมีรวมถึงเรื่องอะไรเรื่องกฎนะ rule นโยบาย procedure ขั้นตอนลักษณะนอร์มหรือว่าบรรทัดฐานที่ใช้นะความสัมพันธ์ระหว่างคนในองค์กรระบบแล้วก็กระบวนการต่างๆที่นำมาใช้ซึ่งไอตัวเฟรมเวิร์กมันจะมีอิทธิพลยังไงบ้างก็คือว่ามันก็จะมีการกำหนดเป้าหมายและบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับมีการติดตามและมีการประเมินความเสี่ยงและก็ปรับให้เหมาะสมนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ governance ของ framework นั่นเองนะครับเรามาดูถัดไปนะครับเขาเรียกว่า organizational project management นะเขาเรียกว่า OPA การจัดการโครงการขององค์กรไอ้ตัวเนี้ยนะครับไอตัวการจัดการขององค์กรเนี่ยจะจัดทำเป็นกรอบนะเป็นกลยุทธ์เพื่อใช้และเป็นแนวทางในพอร์ตโฟลิโอโปรแกรมและการจัดการโครงการเพื่อนำเสนอกลยุทธ์ขององค์กรอันนี้ก็ถือว่าสำคัญดังนั้นเรามาไล่จากด้านบนเลยนะด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าพอร์ตโฟลิโอแมเนจเมนต์มันก็คือเหมือนในแต่ละพอร์ตหรือในแต่ละ business unit เนี่ยมันก็ต้องมีการเลือกและจัดลำดับความสำคัญของฝ่ายโปรแกรมนี้เป็นยังไงและโปรแกรมนี้ประกอบไปด้วยโปรเจกต์ยังไงเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ขององค์กรได้ดีที่สุดอันนี้สูงสุดแล้วถัดจากพอร์ตโฟลิโอก็จะเป็นการจัดการโปรแกรมนะเขาเรียกว่าโปรแกรมแมเนจเมนต์อันนี้ก็จะเน้นเป็นการประสานงานการจัดการโครงการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้บรรลุผลประโยชน์เฉพาะที่สนับสนุนเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ขององค์กรเท่านั้นพอโปรแกรมปุ๊บ
ในโปรแกรมมันก็จะต้องมีการจัดการเรื่องโครงการนะ Project Management ซึ่งเราก็เรียนในเนื้อหานี้นะครับก็มันเป็นการจัดการนะเป็นความพยายามในการพัฒนาสโคปเฉพาะนะครับซึ่งสนับสนุนพอร์ตโฟลิโอโปรแกรมวัตถุประสงค์ต่างๆการจัดการท้ายที่สุดก็คือเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ขององค์กรดังนั้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมี deploy จากด้านบนลงมาข้างล่างเห็นไหมพอร์ตมาโปรแกรมมาโปรเจกต์โดยที่ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่า OPA เนี่ยเขาบอก driven ก็คือเขา drive โดยกลยุทธ์ขององค์กรเนี่ยdrive ลงมาข้างล่างส่วนตัวข้างล่างก็พยายามที่จะต้องทำโปรเจกต์หรือโปรแกรม portfolio เนี่ยให้อะไรกับกลยุทธ์ขององค์กรนะครับอันนี้เขาก็เลยเรียกว่า organizational project management นะครับในหัวข้อ governance of portfolio โปรแกรมและโปรเจกต์ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับที่อธิบายว่าเราจะ drive จากบนลงข้างล่างนะครับตั้งแต่ portfolio ลงมาโปรแกรมแล้วก็โปรเจกต์มันก็คือการกำกับดูแล portfolio โปรแกรมและโครงการนั่นเองโดยกรอบการกำกับดูแลนะทั่วไปที่ปรับการจัดการของโครงการนะขององค์กรเรียก OPM เนี่ย portfolio โปรแกรมและการจัดการโครงการเนี่ยมันเป็นยังไงหน้าที่ของตัวการ governance เนี่ยมันก็คือการกำกับดูแลการควบคุมการ integrate หรือการบูรณาการและการตัดสินใจต่างๆนั่นเองเพื่อคอนโทรลต่างๆซึ่งในแต่ละฟังก์ชันเนี่ยก็มีกระบวนการและกิจกรรมสนับสนุนกำกับดูแลสำหรับโครงการแบบ standard หรือแบบ stand alone ก็ได้หรือว่าโครงการที่ดำเนินงานภายใต้ portfolio หรือสภาพแวดล้อมของโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมีตัว governance ในแต่ละตัวนั่นเองนะครับอาจจะแตกต่างกันไปโดยตัว governance ของ portfolio โปรแกรมและโปรเจกต์นะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า framework กรอบงานนะครับหน้าที่และกระบวนการที่จะแนะนำกิจกรรมการจัดการโครงการเพื่อสร้าง product บริการหรือผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนใครเพื่อให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรและกลยุทธ์และการดำเนินงานนั่นเองแต่ก็แน่นอนว่าไอตัวเฟรมเวิร์กหรือกรอบการกำกับดูแลเนี่ยที่มีประสิทธิภาพของทุกๆองค์กรเนี่ยมันไม่มีนะครับไม่มีอะไรที่แบบกรอบเดียวและครอบคลุมทุกองค์กรไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยไอตัวกรอบการกำกับดูแลนะก็ควรจะปรับให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมองค์กรประเภทของโครงการและความต้องการขององค์กรเพื่อให้มีประสิทธิภาพนั่นเองเรามาดูซิว่าไอตัว key function หลักหรือหลักการบริหารงานทั่วไปในองค์กรเขาเรียกว่า management element นั่นเองนะครับคือองค์ประกอบของการจัดการเนี่ยแน่นอนเวลาเราจะต้องมีตัวการ governance เนี่ยเราก็ต้องมีตัว management ช่วยในการแบ่งงานโดยใช้ทักษะเฉพาะด้านและความพร้อมในการปฏิบัติงานนั่นเองนะครับแล้วก็จะต้องมอบอำนาจให้ปฏิบัติงานด้วยเห็นไหม authorize ด้วยนะครับก็เหมือนตัวโปรแกรม project director มอบให้โปรเจกต์ทำงานอะไรอย่างบ้างแล้วก็จะต้องมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสมตามคุณสมบัติเช่นเราก็ต้องเลือกทักษะและประสบการณ์เราก็ต้องมีวินัยในการทำเช่นการเคารพผู้มีอำนาจมีผู้คนแล้วก็ทำตามกฎแล้วก็ต้องมี unity คือเรียกว่าเอกภาพในการบังคับบัญชาการนะครับเช่นมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะออกคำสั่งให้กระทำการหรือกิจกรรมใดๆต่อบุคคลเท่านั้นนะครับไม่งั้นมันมีหลากหลายเนี่ยมันจะไม่ดีแล้วก็ต้องลักษณะที่จะเป็นความเป็นหนึ่งเดียวของทิศทาง direction อันเดียวเช่นแผนเดียวและ1หัวสำหรับกลุ่มกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์เดียวกันนะคนเดียวรับผิดชอบแล้วก็เป้าหมายทั่วไปขององค์กรก็มีความสำคัญเหนือเป้าหมายส่วนบุคคลเวลาใช้งานเขาเนี่ยก็เขาเรียกว่าจ่ายอย่างยุติธรรมสำหรับงานที่ทำไม่ใช่ว่าทำงานเยอะแต่ได้เงินน้อยอันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะครับเรามาดู key function หรือว่าหน้าที่หลักหรือหลักการการจัดการรวมถึงเนี่ยมันไม่จำกัดเพียงสิ่งเดียวนะครับอย่างที่อธิบายมาแล้วนะครับมันก็คือหน้าที่ของตัว governance เนี่ยในเรื่องของ management element เนี่ยต่างๆเนี่ยก็จะพยายามที่จะ optimal นะครับก็คือการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมช่องทางการติดต่อที่ชัดเจนแล้วก็บางทีเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะใช้ material ใช้อะไรที่มันเหมาะสมกับบุคคลสำหรับงานที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ต้องมีการปฏิบัติต่อผู้คนในการทำงานอย่างยุติธรรมและเท่าเทียมกันแล้วก็จะต้องมีความมั่นคงของตำแหน่งงานที่ชัดเจนความปลอดภัยของคนในที่ทำงานแล้วก็ต้องมีการเปิดการมีส่วนร่วมในการวางแผนและการดำเนินงานของแต่ละคนแล้วก็ขวัญกำลังใจให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ optimal moral ก็จะต้องเป็นคนที่มีศีลธรรมอันดีงามนะครับอันนี้ก็เป็น key function ที่ตัว management element เนี่ยก็ต้องมากำกับดูแลในเรื่องของพวกนี้ด้วยตัวสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าประเภทโครงสร้างองค์กรหรือ organizational structure type ตัวนี้นะครับก็เป็นการกำหนดประเภทของโครงสร้างองค์กรที่เหมาะสมเป็นผลจากการศึกษาและการแลกเปลี่ยนระหว่างตัวแปร2ตัวแปรนะฮะ two key variable เดี๋ยวดูซิว่าตัวแปรอะไรตัวแปรแรกนะครับก็คือประเภทโครงสร้างองค์กรที่พร้อมใช้งานและวิธีปรับให้เหมาะสมสำหรับองค์กรที่กำหนดก็เหมือนกันเมื่อกี้นะ
นะครับก็คือไม่มีโครงสร้างแบบใดแบบหนึ่งที่เหมาะกับทุกๆองค์กรเหมือนเฟรมเวิร์กเมื่อกี้เลยเหมือน governance เนี่ยดังนั้นเนี่ยโครงสร้างหรือขั้นสุดท้ายสำหรับองค์กรหนึ่งนั้นก็ต้องมีลักษณะเฉพาะเนื่องจากตัวแปรที่มากมายที่จะต้องพิจารณาเรามาดูซิว่าตัวแปรอะไรบ้างเรามาดูปัจจัยในการเลือกโครงสร้างขององค์กรนะครับเราก็ต้องดูระดับความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ขององค์กรแล้วก็ความสามารถเฉพาะทางเป็นยังไงบ้างช่วงเวลาการควบคุมประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับแล้วก็เส้นทางที่ชัดเจนสำหรับการเพิ่มการตัดสินใจแล้วก็จะต้องมีการสายงานและขอบเขตอำนาจหน้าที่ที่ชัดเจนแล้วก็ต้องมีความสามารถในการมอบหมายดีลิเกตนั่นเองการกำหนดความรับผิดชอบก็ต้องทำการมอบหมายความรับผิดชอบความสามารถในการปรับตัวขององค์กรแล้วก็การออกแบบต่างๆความสามารถความเรียบง่ายของการออกแบบก็คือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานการพิจารณาต้นทุนแล้วก็นอกจากนั้นคือตำแหน่งทางกายภาพเช่นโคโลเคชันภูมิภาคและเสมือนนะครับก็คือเขาทำงานอยู่ทั่วโลกมันก็ต้องมีการพิจารณาว่าโครงสร้างจะเป็นยังไงสุดท้ายก็ต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนเช่นนโยบายสถานะของงานและวิสัยทัศน์ขององค์กรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับเรามาดูตัวอิทธิพลของโครงสร้างองค์กรในโครงการดีกว่านะครับดูซิว่าไอตัว influence ของในองค์กรเนี่ยโครงสร้างของโปรเจกต์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ถือว่าสำคัญนะครับบางครั้งเนี่ย PM พลาดตรงนี้นะครับก็จะทำให้โปรเจกต์ดีเลย์นะครับช้าหรือทำไมไม่ประสบความสำเร็จ1ตัวแปรนั้นก็คือเรื่ององค์กรนั่นเองตัวแรกนะครับปกติเนี่ยเวลาเราจะพิจารณาว่า influence ยังไงบ้างมันก็จะมีลักษณะของตัว organization structure ในโปรเจกต์มีหลายประเภทแรกเขาเรียกว่า functional organization คำว่าfunctional เนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับก็คือในโปรเจกต์ทีมเราเนี่ยมีแต่หัวที่เป็นเมเนเจอร์เห็นไหมฮะมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะฟังก์ชันเมเนเจอร์นะครับถ้าสมมุติเราเป็น PM เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปมีอำนาจเหนือพวกเขาได้ก็เป็นเพียงแค่ coordinate นะฮะประสานงานกันเท่านั้นเองจะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวสีแดงๆเนี่ยมันก็คือแสดงว่าตัวสตาฟที่อยู่ภายใต้ตัวเมเนเจอร์เนี้ยเขาก็ทำงานในโปรเจกต์นี้ก็คือว่าเขาใหญ่แล้วสั่งสตาฟมาทำได้เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้มีสตาฟ2คนมาช่วยดังนั้นเนี่ยตัว functional เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการทำงานกับคนที่แบบมีบั้งใหญ่ๆมีตำแหน่งแห่งหนส่วนถัดไปนะครับเขาเรียกว่า metric ตัว metric เนี่ยนะครับมันก็จะมีด้วยกันอยู่3ตัวนะครับตัวแรกเขาเรียกว่า weak metric weak ก็แปลว่าอ่อนเห็นไหมครับก็คือแบบว่าถ้าเราได้โครงสร้างแบบ weak metric เนี่ยนะครับเราเป็นคนเรียก coordinate ในให้เขาทำงานออกมาให้ได้เนี่ยมันจะแตกต่างจากฟังก์ชันตรงที่ว่าตัวสตาฟที่ทำใน weak metric เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์น้อยเห็นไหมครับไม่ได้เป็นฟังก์ชัน manager เหมือนฟังก์ชันเมื่อกี้เลยเห็นไหมฟังก์ชันกับประสบการณ์เยอะโอกาสที่โปรเจกต์จะ success ก็มีมากนะครับเพราะเขาสามารถใช้คนได้ส่วนใน weak เนี่ยมันก็เหมือนเป็น junior แล้วก็มา coordinate ทำโปรเจกต์กันมันก็เลยเป็น weak นะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถัดไป balance กลายเป็นว่า balance เมื่อกี้ PM เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นจูเนียร์แต่เขาจะแนะหรือแต่งตั้งให้คนนี้ในฟังก์ชันเนี่ยในดิสซิปลินนี้เป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์เลยนะครับดังนั้นเนี่ย2คนนี้ต้องรีพอร์ตกับโปรเจกต์แมเนเจอร์เห็นไหมอันนี้ต้องรีพอร์ตอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของบาลานซ์เพราะว่ามันมีการแต่งตั้งว่าเป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์ชัดเจนส่วนตัวนี้มันอาจจะแค่คนนี้อาจจะเป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์แต่หน้าที่แค่โคดิเนตคือไม่มีอำนาจในการไปทำอะไรได้บ้างส่วนบาลานซ์ก็เลยต้องแต่งตั้งให้เป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์เลยส่วนสตรองเนี่ยจะดีหน่อยตรงที่ว่ามันจะมีตัวฟังก์ชันนึงหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์management นะครับก็คือเหมือนเป็นองค์กรหนึ่งเลยหรือเป็นแผนกหนึ่งเลยที่เขาเก่งในด้านการจัดการดังนั้นสตรองก็คือว่าเขามีองค์ความรู้ในการจัดการโครงการเขาก็จะ manage โครงการดังนั้นเนี่ยไอตัวสตรองเมทริกตัวเนี้ยเขาจะมีหัวหน้าอยู่2คนนะครับก็คือว่าตัวนี้เขาก็ต้องรีพอร์ตกับหัวหน้าแผนกแล้วก็ต้องรีพอร์ตต่อโปรเจกต์แมเนเจอร์นะครับโปรเจกต์แมเนเจอร์ตัวนี้ก็โคดิเนตไปนะครับอันนี้จะมีอำนาจเยอะหน่อยเพราะว่าเขาสตรองคือเขาเก่งในด้านแมเนจเมนต์นะครับอันนี้อาจจะเป็นแผนกไฟฟ้าเมคานิกหรือก็ไพปิ้งหรือว่าเป็นลักษณะ IT เป็นเดฟเป็นอะไรก็ว่านไปนะครับแต่นี่เขามีความเชี่ยวชาญในการแมเนจเมนต์ก็คือเลยสตรองส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าโปรเจกต์ไทป์โปรเจกต์ไทป์เนี่ยก็คือเขาจะเป็นหัวหน้าคนเดียวเลยเห็นไหมครับแต่เมื่อกี้ถ้าเป็นลักษณะของตัว strong เนี่ยเขาจะมี2หัวหน้าก็คือหัวหน้าแผนกกับโปรเจกต์แมเนเจอร์ก็เป็นหัวหน้าหนึ่งเวลาการประเมินก็จะให้50-50แล้วแต่เพื่อจะได้ KPI เท่าไหร่ประเมินโบนัสอะไรเงี้ยนะครับส่วน strong เนี่ย
มีนายคนเดียวเลยแต่ตัวนี้ข้อเสียตรงที่ว่าเมื่อจบโครงการแล้วต่างคนต้องต่างแยกย้ายไปนะครับเห็นไหมโปรเจกต์แมเนเจอร์ทำงานของโปรเจกต์เลยเนี่ยโคดิเนตเลยดังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับโปรเจกต์ที่เป็นเมกะโปรเจกต์อย่างเช่นแบบรถไฟฟ้าสีแดงโครงการใหญ่ๆเนี่ยมันก็คือเขาต้องเรียกโปรเจกต์แมเนเจอร์มาแล้วโปรเจกต์แมเนเจอร์ก็ไปเรียกลูกน้องมาอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ไทป์นะครับสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าตัว Composite Organization นะครับก็คือเหมือนมีแผนกโปรเจกต์แมเนจเมนต์เห็นไหมแต่โปรเจกต์เนี่ยมันอาจจะแบบว่า1คนเนี่ยอาจจะทำโปรเจกต์ B ทำกับโปรเจกต์ A เห็นไหมครับ Composite ก็คือเหมือนเป็น pool resource ก็คือว่า1คนไม่ใช่ว่าทำ1โปรเจกต์ก็อาจจะทำโปรเจกต์อื่นด้วยนะครับแล้วก็โคดิเนตกันไปอันนี้ก็เรียกว่าผสมจากเมื่อกี้นะครับเราก็จะสรุปได้ว่าอำนาจหน้าที่ของโปรเจกต์แมเนเจอร์เนี่ยมันจะเริ่มจากน้อยเห็นไหมถ้าเป็นฟังก์ชันเนี่ยความอำนาจเนี่ยส่วนใหญ่จะไปที่ฟังก์ชันแมเนเจอร์เห็นไหมเมทริกเนี่ย PM ก็ค่อยๆมีอำนาจมากขึ้นจนถึงโปรเจกต์ไทป์ที่ควบคุมอย่างเดียวเลยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของอำนาจและหน้าที่อันนี้ก็คือดูแนวโน้มนะว่ามันจะเพิ่มขึ้นเมื่อเป็นโปรเจกต์ไทป์ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามาพิจารณาตัวนี้ให้ละเอียดก็คือว่าเราก็จะแบ่งเป็นว่าเฮ้ย organization structure เห็นไหมที่เราเรียนมาเมื่อกี้ฟังก์ชันแล้วก็ metric ก็ weak balance strong แล้วก็ project type เห็นไหมครับแล้วลักษณะของ project characteristic เห็นไหมอำนาจค่อนข้างน้อยเลยถ้าเป็น PM เห็นไหมฟังก์ชันเนี่ยเยอะเนี่ย weak ก็คือ limit ต่ำถึงกลางถึงสูงจนถึงสูงที่สุดเห็นไหมมันจะไล่มาเป็นอย่างเงี้ยนะครับถ้าดูจากหน้าเมื่อกี้เห็นไหมมันก็จะไล่มาจากนี้ขึ้นไปResource ก็คือ Resource Availability ส่วนใหญ่ก็คือค่อนข้างที่จะเราไม่สามารถที่ไปยุ่งไปได้ถ้าเป็น PM เห็นไหม Limit มันก็จะปรับกันไปเรื่อยนะครับใครคอนโทรลบัดเจ็ตฟังก์ชัน Manager นี่ฟังก์ชัน Manager นี่ผสม Project Manager Strong พวกนี้ก็เริ่มแบบคุมบัดเจ็ตนะครับ Role เป็นแค่ Part Time Balance ก็เริ่มจะเป็น Full Time นะครับส่วน Project Management Administrative Staff ก็คือส่วนใหญ่พวกที่แอดมินภายใต้โปรเจกต์เนี่ยก็เป็น Part Time แต่ถ้าเป็น Strong กับโปรเจกต์ไทป์ก็จะเป็น Full Time นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับเราก็ต้องพิจารณาว่าในองค์กรของคุณเนี่ย Organizational Structure เป็นแบบไหนเป็นฟังก์ชันเป็น Metric เป็น Project Type เพราะมันมีผลในการที่จะ manage โครงการให้สำเร็จลุล่วงไปได้นะครับเรามาดูหัวข้อสุดท้ายสำหรับ EP 5 นะครับเรื่อง environment คือบรรยากาศที่เราจะเจอในโครงการนะครับเวลาเรา manage โครงการไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่า project management office ก็คือเป็นลักษณะของการให้ลักษณะของ direction ในการ manage โครงการโดยที่ตัว project management office เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสำนักงานบริหารโครงการนั่นเองโดยเขาเรียกว่า PMO เป็นโครงสร้างขององค์กรที่สร้างมาตรฐานนะครับให้กับกระบวนการกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องกับโครงการรวมทั้งยังอำนวยความสะดวกในการแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรวิธีการ methodology เครื่องไม้เครื่องมือและเทคนิคต่างๆนะครับเพื่อที่จะแนะนำกับ project manager ในการ manage โครงการโดยระดับของตัว PMO นะครับมันก็จะมีอยู่3ระดับนะครับระดับแรกเนี่ยเขาเรียกว่า supportive นะครับก็คือการสนับสนุนมีบทบาทให้คำปรึกษาแก่โครงการโดยจัดหาเป็นพวก template แล้วก็เป็นลักษณะแนวทางที่เป็น best practice ที่ดีที่สุดมีการฝึกอบรมมีการเข้าถึงข้อมูลและบทเรียนที่ได้รับจากโครงการอื่นๆดังนั้น PMO ก็ประเภทนี้ก็ทำหน้าที่เป็นที่เก็บโครงการต่างๆนะระดับการควบคุมที่ทำให้ก็สำหรับ PMO ก็อยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะครับแค่ support เฉยๆนะครับระดับถัดไปเขาเรียกว่า controlling หรือการควบคุมนะครับตัวนี้ PMO ก็สนับสนุนเหมือนเมื่อกี้แหละแต่ก็ต้องมีการปฏิบัติตามนะครับก็คือบังคับว่าเฮ้ยคุณต้องทำปฏิบัติตาม compliance หมายความว่าระดับในการควบคุมของตัว PMO เนี่ยอยู่ในระดับปานกลางแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามอะไรได้บ้างหนึ่งก็อาจจะเป็นเราต้องประมาณว่าต้องยอมรับกรอบการบริหารโครงการหรือวิธีการนะครับยกอย่างเช่นเราอาจจะใช้เป็นตอนนี้ต้องเป็นอาจายนะเป็นสครัมนะเป็น waterfall เนี่ยก็คือเราก็ต้องมีการคอนโทรลเรื่องพวกนี้นะครับรวมถึงคุณจะต้องใช้เทมเพลตที่ผม specific แนะนำนะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือด้วยนอกจากนั้นก็ปฏิบัติตามกรอบและการกำกับดูแลนะฮะเป็นลักษณะของคอนโทรลและส่วนเลเวลสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะครับเขาเรียกว่า directive นะครับก็คือกำหนดทิศทางเลย PMO เข้าควบคุมโครงการโดยจัดการโครงการโดยตรงผู้จัดการโครงการได้รับการมอบหมายจาก PMO ระดับนี้ฮะ directive นะฮะแล้วก็รายงานต่อตัว PMO นะครับดีกรีของการคอนโทรลก็อยู่ในระดับสูงนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีอยู่3ระดับถัดไปนะครับตัวอำนาจในการทำงานหน้าที่เกี่ยวข้องกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
เนี่ยที่สำคัญนะครับโดยตัว PMO เนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ตัดสินใจที่สำคัญตลอดโครงการเลยนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของด้านธุรกิจนะฮะโดย PMO ก็จะต้องมีการให้คำแนะนำแล้วก็นำความรู้ไปถ่ายทอดนะครับแล้วก็ยุติโครงการแล้วก็ดำเนินการอื่นๆตามความจำเป็นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ PMO นะครับ Directive แล้วก็ Moderate หรือ Low เนี่ยก็ต้องพิจารณากันเองนะครับว่าองค์กรเราเป็นยังไงนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเนี่ย PMO ก็สามารถที่ต้องจัดการทรัพยากรที่ใช้ร่วมกันในทุกโครงการที่บริหารโดย PMO นั่นเองนะครับระบุแล้วก็พัฒนาวิธีการจัดการโครงการ Best Practice ที่ดีที่สุดและโครงมาตรฐานเอามาปรับใช้นะครับรวมถึงการโคชชิ่งคือการฝึกสอนการให้คำปรึกษาการฝึกอบรมและกำกับดูแลนะครับนอกจากนั้นต้องมีการติดตามการปฏิบัติตามมาตรฐานการจัดการโครงการไหมนโยบายขั้นตอนและแม่แบบโดยตรวจสอบโครงการด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนานะครับและการจัดการ policy นโยบายของโครงการให้เป็นไปตาม procedure ขั้นตอนแม่แบบหรือ template แล้วก็ documentต่างๆที่มีการแชร์ร่วมกันนะฮะถือว่าเป็นสินทรัพย์ขององค์กรเพื่อที่จะใช้ในการ manage โครงการต่อไปรวมถึงเราจะต้องมีการติดต่อประสานงานระหว่างโครงการด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ PMO อันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ EP ที่5นะครับ environment คือสภาพแวดล้อมเวลาเรา manage โครงการเนี่ยไปเรื่อยๆมันก็จะเจอพวกนี้นะครับก็ลองไปทวนดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง OPA EEFS Enterprise Environmental Factor Organization Process Asset Project Influence จะต้องมี Organize System นะครับมีอะไรบ้างก็ต้องไปดู Strong Weak Metric เป็นยังไง Functional นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ AP My Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ